เราสามารถที่จะทำหิมะในภาพนิ่งของเราได้นะครับซึ่งเทคนิควันนี้เป็นเทคนิคกึ่ง 3D สวัสดีครับพบกับช่อง Dark Sequence นะครับวันนี้เรามีเทคนิคพิเศษมาทำให้ภาพนิ่งของคุณที่มีอยู่น่าสนใจมากกว่าเดิมนะครับซึ่งเทคนิควันนี้เป็นเทคนิคกึ่ง 3D ไม่ใช่ 3D นะครับเป็น 2.5D นะครับสามารถดาวน์โหลดหิมะที่ผมทำไว้ใน description ด้านล่างนะครับมีตั้งแต่เลเยอร์1ถึงเลเยอร์5นะครับมีภาพหิมะขนาดเล็กหิมะขนาดกลางขนาดใหญ่นี่เอาไปสลับใช้กันได้เลยนะครับโอเคสิ่งที่ผมมีนะครับตอนนี้ก็คือภาพผมเองนะครับถือก้อนหิมะขนาดใหญ่นะครับอันนี้อันดับแรกเราก็จะเลือก Pen Tool นะครับ Pen Tool เลือกยังไงกด P ครับกด P จะเห็นหัวปากกาเพนนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็เลือกไปที่ตัวแบบนะครับตรงขั้นตอนนี้แนะนำว่าให้ใช้ความละเอียดสักนิดนึงนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะครับเพื่อนจะได้ไม่ต้องกลับมาทำใหม่อีกรอบนะครับระหว่างทำเพนทูไปเนี่ยผมลืมแนะนำไปว่าเพื่อนๆที่มีภาพแล้วอยากทำแนวกึ่ง 3D นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ภาพที่มี Object ชัด Background Blur นะครับอันเนี้ยภาพมันจะออกมาสวยงามนะครับแล้วก็น่าดึงดูดใจนะครับโอเคทีนี้ผมขอ Fast Speed ไปเลยเนาะหลังจากเราทำภาพครบแล้วนะครับเราก็มาเลือกคลิกขวานะครับแล้วเลือกที่ Make Selection นะครับกดโอเคพอกดโอเคแล้วเนี่ยจะเกิดไข่ปลาที่รอบตัวแบบนะครับไม่ต้องตกใจนะเป็นเรื่องปกติหลังจากนั้นเราจะไปที่เลเยอร์เดิมของเรานะครับแล้วกด Command C นะครับและกด Command V ไปวางที่เลเยอร์ใหม่นะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คืออันนี้ก่อนดีกว่าเพื่อไม่ให้งงนะครับเราจะไปลบตัวเชฟเลเยอร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับก็จะเหลือแค่2เลเยอร์นี้นะครับก็คือเลเยอร์ต้นแบบนะครับกับเลเยอร์ที่เราไดคัทไว้หลังจากนั้นครับให้เราเลือกเลเยอร์เดิมนี้นะครับแล้วก็กด Command ค้างไว้นะครับเลือกไปที่ตัวแบบของเรานะครับจะเกิดเส้นไข่ปลาที่เราเห็นนี้นะครับขออภัยนะครับถ้าพูดผิดอะไรไปเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง2:40 กว่าแล้วซึ่งผมอาจจะเบอร์นิดนึงนะครับแต่จะพยายามทำให้สำเร็จนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปในขั้นตอนมหัศจรรย์ของ Photoshop นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับเลือกไปที่ Edit ครับและกด Fill ครับพอได้หน้าต่าง Fill มาแล้วให้กด Content Aware ครับภาพเราจะหายไปเห็นไหมแต่ว่ามันยังไม่เนียนยังมีขอบของตัวเราอยู่วิธีการง่ายๆเลยครับไปใช้เครื่องมือยอดฮิตของ Photoshop นั่นคือโคนสแตมป์นะครับวิธีการใช้นะครับก็ล็อกเบ้านะครับแล้วก็ลบทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเราคิดว่าภาพของเรานั้นสมบูรณ์ในสายตาของเราแล้วนะครับพอลบเสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพที่น่าพอใจเป็นแบบนี้นะครับคือก็จะเนียนประมาณหนึ่งนะสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับก็คือกดไปที่ไฟล์นะครับและเลือก New Layer นะครับเราเลือกขนาด 1920x1080 นะครับให้เท่ากับ Full HD ของ YouTube นะครับก็กด Create ไปพอกด Create ไปแล้วเนี่ยเราก็เลือก2 Layer เดิมของเรานะครับกด Command C และกด Command V วางไว้นะครับพอมาในขนาดไซส์ใหม่เนี่ยมันจะใหญ่ใช่ไหมฮะเราก็กด Command T แล้วก็ย่อภาพให้ได้ขนาดที่เราต้องการแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือกดไปที่เลเยอร์ของเรานะครับแล้วกดคลิกขวาเลือก Convert to Smart Object นะครับเพื่อไม่ให้ภาพของเรานั้นเสียรายละเอียดนะครับในการปรับย่อปรับขยายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นเลือกไปที่ Windows นะครับแล้วกด Timeline จะเกิดหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับให้เราคลิก Create Video Timeline นะครับจะขึ้นเป็น
3เลเยอร์นี้ผมจะลบเลเยอร์หนึ่งออกไปนะเพื่อไม่ให้มันงงนะเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือเลือกเลเยอร์ที่2นะครับกดไปที่รูปนาฬิกาที่เขียนว่า transform ตัวนี้นะครับแล้วเลือกหัวหมุดไปที่ด้านหลังสุดนะครับด้านท้ายสุดของเฟรมนะครับกด Command ที่ตัวแบบนะครับและเลื่อนซูมเข้ามาที่หน้าจอเราแล้วกด Enter จะเห็นว่ามีตัวไข่ปลานะครับมาอยู่ตัวมาร์กจุดมาอยู่ที่บริเวณท้ายเฟรมนะครับเราไปเลือกอีกเฟรมหนึ่งก่อนนะครับปิดเลเยอร์2ไปเลือกที่เคอร์ฟไปเลือกที่เลเยอร์แบ็กกราวด์ของเรานะครับทำเหมือนเดิมครับเลือก transform นะครับคลิกที่ตัวรูปนาฬิกาและไปท้ายเฟรมสุดนะครับและกด Command ที่แล้วเราก็เลือกขนาดภาพที่เราต้องการนะครับพอเราได้การ movement ที่เราต้องการแล้วนะครับผลงานที่เราออกมานั้นก็คือเป็นแบบนี้ครับตัวแบบก็จะซูมเข้ามาหาเรานะครับตัวแบ็กกราวด์ก็จะซูมออกไปนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะโอเคมันอาจจะเคยมีคนทำแล้วมามากมายนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเติมนำหิมะเข้ามาอีกเพื่อให้ภาพนั้นน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับวิธีการของเราก็คือนำภาพหิมะครับที่ผมทำไว้นะครับมีทั้งหมด5เลเยอร์นะไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะคุณไม่จำเป็นจะต้องเลือกหิมะทั้งหมดที่ผมทำให้นะครับคุณอาจจะเอาแค่เลเยอร์ที่1ก็ได้นะครับแล้วกดวิธีการเลือกก็แค่กด Command C นะครับแล้วคุณก็นำไปวาง Command V มาแล้วทีนี้คุณอาจจะเห็นว่าเฟรมมันใหญ่เกินไปเราก็เลือกปรับขนาดให้มันมีขนาดใกล้เคียงกับเฟรมใหม่ของเรานะครับผมประมาณนี้นะครับพอกด Enter ได้หิมะมา2เลเยอร์แล้วทีนี้เราก็กลับไปที่ตัวเลเยอร์เหมือนเดิมนะครับผมลืมไปก่อนจะทำอะไรห้ามลืมเหมือนผมเด็ดขาดคือไปคลิกขวากด Convert to Smart Object ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ภาพเสียรายละเอียดนะ Convert to Smart Object โอเคทีนี้เราได้ Convert แล้วเหมือนเดิมครับคลิกไปที่รูปนาฬิกานะครับและเลือกหัวหมุดนี้ไปสุดท้ายเฟรมเราจะทำยังไงกับหิมะล่ะจะเลื่อนไปทางเฉียงตรงขวาซ้ายแล้วแต่เลยสำหรับผมนี่ผมขอกด Command T ก่อนแล้วก็เลือกเฉียงมาทางนี้ครับให้หิมะตกมาเฉียงแบบนี้แล้วก็กด Enter มันก็จะขึ้นหมุดอัตโนมัติให้เรานะครับหลังจากนั้นก็ปิดเลเยอร์ S3 ไปเลเยอร์หิมะอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับเลือกหัวหมุดไปทางภาพแรกก่อนนะกด Transform แล้วก็เลือกไปที่ท้ายเฟรมกด Command T หลังจากนั้นมีตกไปเฉียงแล้วนะครับผมจะเอาเลเยอร์นี้ตกไปตรงๆบ้างหิมะตกไปตรงๆบ้างทีนี้ก็เสร็จครับไม่ยากเลยเราไปดูผลงานกันเลยครับว่าเป็นยังไงกด Space Bar ครับคุณก็จะเห็นเหมือนภาพหิมะเนี่ยมันตกในภาพนิ่งของคุณนะมหัศจรรย์ไหมแล้วมันก็ดึงดูดสายตาได้มากขึ้นกว่าภาพนิ่งที่คุณแค่ไปซูมไปแพนนะครับคุณก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กับภาพใหม่ภาพเก่าภาพไหนก็ได้ที่คุณต้องการเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้ภาพคุณเพื่อไปโพสต์ Facebook โพสต์ IG Story หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับโอเคเทคนิคคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพราะนี่ก็ตี 3แล้วหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะขอปิดคลิปด้วยลักษณะแบบนี้ครับ